สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมย่าพากินอีกแล้วค่ะวันนี้เมย่าจะพามากินปลานึ่งสมุนไพรค่ะอันนี้เรามีข้าวเหนียวด้วยค่ะขออนุญาตดึงหนังมันออกก่อนนะบรอกโคลีค่ะทุกคน
ท้องปลานิลบวบฝรั่งค่ะน้ำเยอะมากค่ะทุกคนขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ